คุณผู้ชมลองนึกภาพนะครับ ถ้าพรุ่งนี้คุณต้องไปออกรบ สิ่งแรกที่คุณจะเลือกใส่คืออะไรครับ โอ้ยไม่ต้องถามเลยค่ะลายพรางสิคะเขียวๆดำๆให้มันกลืนกับพุ่มไม้เข้าไว้ใครจะบ้าใส่สีแดงแปรดไปยืนกลางทุ่งให้เขายิงเล่นล่ะคะแต่รู้ไหมครับว่าในประวัติศาสตร์หลายร้อยปี มหาอำนาจทั่วโลกเคยทำแบบนั้นจริงๆนะ ทหารอังกฤษใส่สีแดงสด ทหารฝรั่งเศสใส่กางเกงแดงเพลิง แล้วก็เดินเรียงแถวหน้ากระดานเข้าหาศัตรูแบบเปิดไฟสูงใส่กันเลย เดี๋ยวนะคะนี่คือกล้าหรือคิดน้อยคะหรือมันเป็นแฟชั่นแบบยุคนี้ต้องสีจี๊ดถึงจะชนะงั้นเหรอคะไม่ใช่แค่แฟชั่นครับ แต่มันคือสุดยอดเทคโนโลยียุทธวิธีของยุคนั้นเลยล่ะ และพล็อตหักมุมคือ ถ้าคุณใส่ชุดลายพรางในยุคนั้น คุณอาจจะตายเร็วกว่าใส่สีแดงด้วยซ้ำ ฮะใส่สีแดงแล้วรอดกว่างั้นเหรอคะโอเคค่ะฟังดูย้อนแย้งมากเลยวันนี้ Zero to Know ต้องเฉลยแบบละเอียดนั่นแหละค่ะช่วยตอบให้เคลียร์ก่อนเลยทำไมการทำตัวเด่นถึงเคยเป็นวิธีเอาตัวรอดคะคำตอบอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่าดินปืนดำหรือ black powder ครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าปืนยุคนั้นทั้งปืนยาวและปืนใหญ่ พอยิงทีนึงมันไม่ได้ออกมาแค่ลูกกระสุนนะครับ แต่มันพ่นควันสีขาวขุ่นจำนวนมหาศาลออกมาด้วย อ๋อนึกภาพออกเลยค่ะแบบในหนังโจรสลัดใช่ไหมคะที่ยิงปุ๊บควันขโมงมองไม่เห็นอะไรเลยใช่เลยครับ แต่ลองอัพสเกลให้เป็นสนามรบจริงที่มีทหารเป็นพันๆคนดูนะฮะ พอเขาสั่งยิงพร้อมกัน ตูมเดียว สนามรบจะกลายเป็นกำแพงควันหนาทึบจนคุณแทบมองไม่เห็นมือตัวเองเลยครับ โอ้โหเท่ากับว่าทุกคนตาบอดพร้อมกันเลยใช่ไหมคะประมาณนั้นครับ นี่แหละครับที่เขาเรียก Fog of War หรือหมอกแห่งสงครามของจริง ในสภาพที่มองไม่เห็นกันเลย เครื่องแบบสีสดๆนี่แหละครับจะทำหน้าที่เหมือนประภาการกลางทะเลหมอก ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาที่อยู่บนเนินเขาเห็นว่าอ๋อกองเราอยู่ตรงนั้น หรือแนวรบยังเป็นระเบียบไหมหรือแย่แล้วปีกซ้ายกำลังโดนล้อม เข้าใจแล้วค่ะสรุปคือสีเสื้อเท่ากับหน้าจอ GPS ในยุคนั้นเลยใช่ไหมคะเพราะยังไม่มีวิทยุไม่มีแผนที่ในมือถือก็เลยต้องใช้สีเสื้อบอกพิกัดแทน ถูกต้องครับ อย่าลืมว่ายุคนั้นสั่งการด้วยธงกับเสียงกลองนะฮะ ถ้ามองไม่เห็นทหารตัวเองนายพลก็เหมือนสั่งการในห้องมืดเลย แพ้แน่นอนครับ อืมมีเหตุผลนะคะ แล้วเรื่องยิงพวกเดียวกันเองล่ะคะ มันช่วยได้จริงล่ะคะ ช่วยได้เยอะมากครับ ในความวุ่นวายเสียงปืนดังสนั่น ควันท่วมทุ่ง ถ้าเห็นเงาตะครุ่มแล้วแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร มีโอกาสสูงมากที่จะลั่นไกใส่พวกเดียวกันเองหรือ Friendly Fire ครับ โอ้โห ฟังแล้วเริ่มเข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่เรื่องความเท่ แต่เป็นเรื่องความปลอดภัยขั้นพื้นฐานเลยนะเนี่ย แต่ขอแย้งนิดนึงนะคะ ถ้าเด่นขนาดนั้นศัตรูก็เล็งง่ายสิคะ ยิงสวนมาก็จบไม่ใช่เหรอคะ นี่คือจุดที่คนยุคเรามักเข้าใจผิดครับ ความจริงคือปืนยุคนั้นมันไม่แม่นเลยครับ ระยะหวังผลจริงๆ แค่ 50 ถึง 100 หลา แถมกระสุนก็เหินไปเหินมา การจะเล็งยิงคนคนเดียวให้โดนเนี่ยยากเหมือนถูกลกหวยครับ อ๋อ คือต่อให้ใส่สีแดงยืนเต้นอยู่ตรงนั้นก็อาจจะยิงไม่โดนงั้นเหรอคะ ประมาณนั้นครับ ในเมื่อปืนมันสุ่มยิง การไปยืนหลบหลังพุ่มไม้แบบใส่ชุดพรางเลยไม่มีความหมาย ยุทธวิธีที่ถูกต้องในยุคนั้น คือการรวมพลังยืนอัดกันเป็นก้อน แล้วยิงถล่มไปพร้อมๆกันครับ เก็ตแล้วค่ะ พรางตัวไปก็ไร้ประโยชน์เพราะปืนยังไม่ใช่สไนเปอร์ แถมยังมีเรื่องต้นทุนด้วยนะครับ อันนี้พีคมาก ยังไงคะ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมทหารอังกฤษต้อง Red Coats หรือเสื้อแดง คำตอบคือมันถูกครับ สีย้อมผ้าสีแดงที่ทำมาจากรากไม้ชื่อ Madder มันหาง่ายและราคาถูกที่สุดในยุคนั้นครับ เหมาะจะตัดเย็บให้ทหารเป็นหมื่นๆคนครับ หมดกันความขลัง ตำนาน Red Coats ผู้เกรียงไกรที่แท้มีคำว่างบประมาณอยู่เบื้องหลังนี่เองค่ะ แต่แล้วจุดหักเหก็มาถึงครับ ช่วงปลายศตวรรษที่ 19 โลกได้รู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ 2 อย่างที่เปลี่ยนเสื้อสีสดให้กลายเป็นชุดสั่งตายครับ อะไรคะ 1. คือดินปืนไร้ควันหรือ smokeless powder และ 2. คือปืนไรเฟิลที่แม่นราวจับวางครับ โอ้ยฟังดูไม่ดีต่อคนใส่เสื้อแดงเลยนะคะ หายนะเลยล่ะครับ พอไม่มีควันบางตาสนามรบก็ใสแจ๋ว แถมปืนใหม่ยิงได้ไกลเป็นกิโล ทีนี้ไอ้ชุดสีแดงที่เคยช่วยให้เพื่อนเห็น ก็กลายเป็นเป้านิ่งที่ชัดระดับ 4K ให้ศัตรูสอยเล่นสบายเลยครับ โอ้โห จากฮีโร่ที่ช่วยชีวิต กลายเป็นตัวร้ายที่ฆ่าเราซะงั้นค่ะ บทเรียนราคาแพงที่สุดเกิดกับฝรั่งเศสช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ครับ ตอนนั้นชาติอื่นเริ่มเปลี่ยนมาใส่สีตุ่นๆ สีกากีหรือสีเทากันหมดแล้ว แต่ฝรั่งเศสยังยึดติดกับกางเกงแดงด้วยเหตุผลเรื่องศักดิ์ศรีครับ เดี๋ยวนะคะ สงครามโลกเนี่ยนะคะ ปื
ปืนกลมาแล้ว ยังใส่แดงอีกเหรอคะ ใช่ครับ เขาบอกว่ากางเกงแดงคือจิตวิญญาณฝรั่งเศส ผลคือสูญเสียหนักมาก จนสุดท้ายต้องยอมกลืนเลือด เปลี่ยนมาใช้ชุดสีฟ้าหนๆเพื่อความอยู่รอดครับ เฮ้ยสงสารทหารเลยค่ะ สุดท้ายลูกกระสุนมันก็ไม่สนความเท่หรือความรักชาติจริง เพราะงั้นถ้าจะสรุปเรื่องนี้ ยุทธวิธีถูกกำหนดโดยเทคโนโลยีเสมอครับ ในยุคควันทึบบ่วงปืนไม่แม่น การมองเห็นกันชัดๆ คือความอยู่รอด แต่พอโลกเข้าสู่ยุคไร้ควันบวกปืนแม่น การกลมกลืนถึงจะเป็นความอยู่รอดครับ ๆ จริงด้วยค่ะ และนี่คือเหตุผลที่วันนี้เรามองอดีต แล้วคิดว่าเขาทำไปทำไม ทั้งที่จริง ๆ เขากำลังใช้ระบบที่ฉลาดที่สุดในยุคนั้นอยู่ทางหาก ใช่เลยครับ คุณผู้ชมลองคิดตามนะครับ ถ้าต้องย้อนเวลากลับไป คุณจะเลือกเป็นเงาที่ปลอดภัยแต่สั่งการไม่ได้ หรือจะเป็นเป้าสีแดงที่ทำให้เพื่อนทั้งกองทัพรอดตายครับ ใครเลือกแบบไหนคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนหน้าเรามาเล่าเรื่องแปลกๆให้สมองได้ว้าวกันอีกค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันไหนตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปครับ